ดีครับพวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับพามาติดตั้งประตูสไลด์นะครับนะเป็นบานเลื่อนประตูสไลด์นะครับนะชุดรางเลื่อนประตูสไลด์เนี่ยนะครับนะผมได้มาจาก Shopee เลยนะครับนะตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับไปดูวิธีติดตั้งกันเลยนะครับเขาจะมาเป็นชุดสำเร็จมานะฮะอันดับแรกก็วัดหารูก่อนนะครับนะหาตำแหน่งที่จะเจาะนะดูขาเนี่ยครับทาบเอานะครับนะเว้นระยะห่างจากตรงลูกล้อนะครับห่างสักประมาณ2 นิ้ว 3 นิ้วก็ได้ครับนะสว่างไม่คมนะครับนะเจาะไปก็ควันขึ้นเลยเนี่ยครับพอสว่างคมไปรับมาแล้วก็ปื้ดเดียวนะครับนะเจาะเสร็จแล้วก็ใส่น็อตเลยครับง่ายติดง่ายมากเลยนะครับนะมันเขาจะมีชุดสำเร็จมาให้พร้อมเลยนะครับนะนั่นนะครับผมวัดระยะห่างไว้ประมาณสัก3 นิ้วนะครับ2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับแล้วแต่นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแล้วแต่ประตูด้วยนะครับนะประตูกับระยะวงกบนะครับระยะวงกบที่เขาเว้นไว้ให้ช่างเว้นไว้ให้นะครับว่าพอดีกับตัวประตูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับต้องขยับขึ้นลงตามสภาพนะครับแล้วก็เจาะใส่ขา2 อันนะครับขาแขวนมันนะครับเนี่ยนะครับเคล็ดลับอีกอย่างก็คือว่าจะต้องหันด้านที่เป็นตะขอนะครับออกด้านนอกนะจากนั้นรางนะครับชุดรางเนี่ยจะเป็นเหล็กนะเหล็กเป็นชิ้นมานะครับนะชิ้นหนึ่งประมาณฟุตหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาต่อเลยครับยึดโดยน็อตนะครับนะไอ้ที่ผมวัดนี้คือวัดหาตำแหน่งรูนะครับนะหาตำแหน่งรูที่จะจุดเจาะมันนะครับเจาะผนังปูนนะครับแล้วพอเราวัดตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปเจาะปูนกันเลยครับเจาะปูนเนี่ยใช้ปุ๊กเขาก็แถมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับพอหาดอกสวอนที่เท่ากับปุ๊กนะครับแล้วก็มาเจาะเลยนะครับเจาะเสร็จก็ใส่ปุ๊กเลยครับปุ๊กที่เขาแถมมาให้นะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายึดตัวแรกก่อนเลยนะครับนะตัวแรกมันจะไม่มีขาต่อนะครับจะเป็นห่วงกลมเลยนะครับนะก็ยิงก็เลยครับเขาจะให้มาเป็นน็อตนะครับแล้วก็เป็นขามานะคือถ้ามีสว่านไฟฟ้านะครับนะก็จะสบายหน่อยนะครับนะสามารถขันได้เลยถ้าไม่มีก็ใช้บล็อกแกะก็ได้ครับแต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะถ้าบล็อกยิงมีก็จะสะดวกนะครับก็คือมันสะดวกตรงไหนมันสามารถทำงานมือเดียวได้นะครับมือหนึ่งจับอีกมือหนึ่งยิงนะเนี่ยครับยิงเลยครับปืดนะยิงจนครบทุกตัวนะครับก็ให้มากี่ตัวก็ใส่เท่านั้นเลยนะครับนะเพราะว่าระยะห่างของประตูเนี่ยเดี๋ยวมันมีตัวล็อกกั้นไว้ให้นะครับก็ค่อยๆยิงนะครับทีละตัวนะครับนะตรงนี้นะครับจับระดับน้ำด้วยนะครับนะว่าจะให้ประตูเนี่ยปกติไหลไปทางไหนนะครับนะผมกล่าวว่าคิดไว้ว่าจะไหลไปทางฝั่งเปิดนะครับก็คือว่าไหลฝั่งเปิดนิดๆนะครับก็คือมันจะเปิดไปเองนะถ้าประตูอยู่นิ่งๆมันจะเปิดออกเองนะหรือใครจะไว้ฝั่งปิดก็ได้ครับสะดวกฝั่งไหนฝั่งนั้นแหละครับนะฮะจริงๆผมพลาดไปนิดนึงถ้าไว้ฝั่งปิดจะดีกว่านะครับประตูคือมันปิดเองนะแต่ทีนี้คิดว่ามันเปิดรับลมอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งคอยปิดอยู่นะคอยเปิดคอยนั่นอยู่นะครับคอยหาอะไรกั้นอยู่นะก็เลยไว้ฝั่งเปิดนะครับมันจะเอียงไปฝั่งเปิดนิดนึงเวลาใส่ก็ยกเข้าอย่างนี้เลยครับนะยกง่ายๆเลยนะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักประตูนะประตูหนักไม่หนักนะครับเสร็จแล้วอีกอย่างนะครับต้องใส่กันข้างล่างด้วยนะครับกันไม่ให้มันโยกนะเนี่ยนะครับเนี่ยครับเสร็จสับเบ็ดเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าสนใจนะครับสามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ